วันนี้สรุปจะนั่งรถไฟนะคะเข้าเมืองตอนนี้สถานีรถไฟเดียฟิลตอนนี้เราอยู่กับจอนาธาน เดี๋ยวไปกับเขาอันนี้เป็นลูกของคนที่อยู่ที่บ้านที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งรู้สึกนั่ง45ทีแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันในเมืองแล้ววันนี้ก็จะไปคิดรู้สึกว่านั่งเรือด้วยนั่งเรือแบบดูตึกในเมืองก็น่าจะสนุกแล้วก็โอเคเดี๋ยวเจอกันในเมือง and it's more convenient for them too so it's easier to organize อยู่บนรถไฟแล้วเดี๋ยวโปน้ำตามมาทีหลังเดี๋ยวแอร์นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวอ่านหนังสือค่าเวลาไปเดี๋ยวเจอกัน For an hour. We went more than an hour. ตอนนี้อยู่หน้าร้าน Nutella Cafe นะคะที่ Michigan Avenue แล้วก็วันนี้เป็น 9/11 มีคนใส่เสื้อมาแบบว่านึกถึงดำลึกถึงวันนี้ด้วยก็เป็นแบบ Big Day in United States นะคะโอเคเนี่ย Nutella เดี๋ยวเข้าไปกินขนมก่อนตอนนี้อยู่ร้าน Nutella Cafe นะคะใน We are here in Michigan Avenue ใช่แล้วก็นี่กำลังกินขนมอยู่ดูดีนะกินแต่ว่าจานเนี้ยประมาณ11 เหรียญก็300 กว่าบาท What you have Jonathan A baguette. ไม่มีอะไรเลยขนมปังฝรั่งเศสใส่นูเทลล่าแล้วก็โรยอะไรไม่รู้ How much for this one Six. Six bucks Oh my god look at this If his mom know about this I think she should be mad like My at dad, home the cheap one. นั่นแหละแล้วก็ร้านน่ารักมากเลยดูเป็นร้านนูเทลล่าตึ้งโอเคเดี๋ยวไปกินก่อนนะนี่นะโปน้ำ มิลค์เชคใช่ปะมิลค์เชคนี่ก็เยอะแล้วนะ มีโดนัทด้วย มีโดนัท ด้วยแล้วก็มีวิปครีมด้วย มีวิปครีมด้วย โอ้โห อ้วนแล้วต้องอ้วนให้สุด หวานแล้วก็หวานแล้วก็หวาน อันนี้ก็อยู่ในเมืองกำลังจะเดินไปหาจอร์แดนนะคะที่แล้วก็นี่การ์เร็ตเป็นป๊อปคอร์นที่มาจากชิคาโกนะคะเมืองไทยแพงมากรู้สึกในเอเชียรู้สึกที่แรกจะเป็นสิงคโปร์แล้วก็มาที่นี่เลยโอเคแล้วก็วันนี้ร้อนแดดร้อนเลยนะวันนี้แดดร้อนมากแต่คนน่าจะชอบมันแบบโหซูเปอร์วอร์มเกียร์อันไหนกินเนี่ยเหรอนี่โปรตีนบาร์ร้านนี้ก็ดังที่นี่ร้านออร์แกนิกเยอะมากเลยถูกใจสลุดมากๆอยากย้ายมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวหาทางก่อนนึกก่อนแต่งงานเหรออินเวสก็ได้ไม่ต้องแต่งก็ได้ แต่งงานถูกกว่าครึ่งแต่งงานถูกกว่าครึ่ง แล้วก็เสี่ยงน้อยกว่าใช่ไหม เสียงน้อยเยอะ ก็นี่กำลังเดินไปเอาหน้าตากแดดไปนะจ๊ะเมืองสวยมาก ได้นะ ใช่น้ำออกมาเลย สรุปเราจะไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับไปกินข้าวก่อน เปลี่ยนใจ our plan change every 5 minutes เราก็จะกินที่ร้านโปรตีนเมื่อกี้นะคะ ร้านสีส้ม The best plan is no plan ๆthe best plan is no plan yeah แล้วเมื่อวานกินร้านนี้ sweet green โอเค เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวก่อน ตอนนี้อยู่บนเรือ First Lady นี่มีจอร์แดนแต่ว่าน้ำยังไม่มาไม่รู้อยู่ไหนใส่เข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ วันนี้นาย11ด้วยนี่มาแล้วปูน้ำกินกาแฟไป8 แก้วแล้วนะ What you have in your hand เขาชอบไปถึงว่าน้ำชอบร้านนี้บอกว่า communication เลย option เยอะแล้วก็เหมือนแบบว่า ทำไมเรามาแถวหลังจังอะ อ้าวไอ้นี่มันมา you wanna move up ไม่เป็นไร I think here is good here is good ขอนั่งข้างหน้า The buildings for looking like they'd all come out of the same sort of modern building box.
and that should suggest something to you. And if you need a little bit more help, Sweet. looks exactly like the front of the Parthenon if the Parthenon were 57 stories tall. The architect here, and a master of understatement, said building should be eye-catching and glamorous, and that building is certainly that, with all that shiny glass that it has. The next building I want to talk about is not, it's a very pretty building, this turquoise, because this is commuting time and public transportation will really be rocking and rolling. Wales In 19th century, Wales when Chicago Street was นะไม่ใช่ Wall I Street mentioned it was very important. Well Street And by that, Chicago was... This is when the firstตึกเนี่ย Chicagoans Chicago had what was described as low and mean huts. It's still residential, but you can see that we have an upgrade, round, upside down. And I will tell you why it is, but not yet. You have to wait a little bit. So I mentioned that the Chicago River started out completely commercial.